เคซาดิญ่านั้นทำง่ายมากฉ่ำไปด้วยชีสและอร่อยสุดๆทำได้ง่ายๆโดยใช้วัตถุดิบเบื้องต้นอย่างเนื้อผักชีสและเครื่องเทศสตูดิโออาหารจะสาธิตวิธีการทำเคซาดิญ่าง่ายๆทีละขั้นตอนเลย